สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้งาน Sonoff อุปกรณ์ Wi-Fi Smart Switch Sonoff เป็นอุปกรณ์สวิตช์ที่สั่งงานทางสมาร์ทโฟนโดยผ่าน Wi-Fi หรือ 3G 4G สามารถใช้เป็นสวิตช์ควบคุมอุปกรณ์ได้แก่กาวต้มน้ำเครื่องปิ้งขนมปังพัดลมหม้อหุงข้าวหรือตู้กดน้ำเป็นต้นไดแกรมแสดงการต่อใช้งาน Sonoff WiFi Smart Switch เป็นไดแกรมที่ใช้ Sonoff เป็นสวิตช์โดยไปสั่งงานผ่านทางรีเลย์เพื่อจะใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกระแสสูงได้แก่ Air Conditioner หรือเครื่องทำน้ำอุ่นการใช้งานเมื่อเสียบปลั๊กไฟที่ตัว Sonoffจะมีไฟ LED สีเขียวติดเป็นจังหวะคือกระพริบ3 ครั้งแล้วดับยาวแล้ววนเป็นลูปใหม่สักพัก Sonoff พร้อมใช้งานจะมีไฟติดเป็นจังหวะคือติดแล้วดับยาวแล้ววนลูปใหม่จากนั้นให้นำสมาร์ทโฟนเข้า App Store หรือ Play Store แล้วค้นหาแอป EV-Link แล้วทำการดาวน์โหลดหรือจะสแกน QR Code ก็ได้เช่นกันสำหรับวิธีการสมัคร EV-Link เพื่อใช้สำหรับควบคุม Sonoff ให้เปิดปิดไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆผ่านมือถือสามารถทำได้ตามนี้ 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EV-Link จาก App Store หรือ Play Store โดยเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store แล้วค้นหาคำว่า EV-Link แล้วกดดาวน์โหลด 2. เมื่อเข้าแอปมาแล้วอย่าเพิ่งกรอกอะไรให้กดคำว่า Register เพื่อทำการสมัครบัญชีก่อน 3. ให้เลือกประเทศและใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราจากนั้นกด Next 4. จากนั้นให้กด Send เพื่อให้ระบบส่งรหัสยืนยันมาที่เบอร์มือถือของเรา 5. กดโอเคเพื่อยืนยันว่าให้ส่งรหัสยืนยัน 6. หลังจากกดไปไม่นานประมาณ10 วิจะมี SMS จากต่างประเทศส่งมาจะมีรหัส4 ตัวนี่คือรหัสยืนยัน 7. กรอกรหัสยืนยันและตั้งรหัสผ่านที่มีความยาว8 ตัวขึ้นไปและใส่อีกช่องเพื่อเช็คว่ารหัสผ่านตรงกันสำหรับที่ไม่มี SMS ส่งมาให้กด Resend เพื่อส่ง SMS อีกครั้ง 8. กด Register เพื่อทำการสมัคร 9. เมื่อสมัครสำเร็จระบบจะบอกให้ล็อกอินให้กดโอเคในหน้าล็อกอินให้ใส่เบอร์โทรและรหัสผ่านที่ตั้งไว้แล้วกดล็อกอินเป็นข้อ 10 11. หลังจากที่ล็อกอินสำเร็จแล้วจะมีหน้าต่างสอนใช้งานให้กด Got It 12. เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการสมัครในหน้าต่อไปนี้จะบอกวิธีเซตค่าโดยให้เราไปตั้งเมนูตั้งค่าจากนั้นกดเข้าเมนู Wi-Fi แล้วเลือกชื่อ Wi-Fi ที่ขึ้นต้นด้วย IT จากนั้นให้เลือกยืนยันแล้วกด Next แล้วใส่รหัส Wi-Fi เป็น 1234567 แล้วกลับเข้ามาแอป EV-Link ตอนนี้ถ้ากด Next โดยที่ยังไม่ได้ตั้งค่ามันจะขึ้นเตือนให้ไปต่อ Wi-Fi ก่อนฉะนั้นให้เข้าไปที่เมนู Setting แล้วเข้า Wi-Fi จะพบว่าไม่มีชื่อ Wi-Fi ที่ขึ้นต้นด้วย IT เราต้องไปตั้งค่าที่ตัว Sonoff ก่อนการตั้งค่าที่ตัว Sonoff โดยเราต้องกดปุ่ม Set ค้างไว้ประมาณหรือมากกว่า5 วินาทีจนกว่าไฟ LED จะติดขึ้นเป็นจังหวะคือกระพริบรัวๆแปลว่าเข้าสู่โหมดเซตค่าสำเร็จแล้วจากนั้นเข้ามาในเมนู Wi-Fi ใหม่จะเจอ Wi-Fi ที่ชื่อว่า IT กดเชื่อมต่อจะมีรหัส Wi-Fi ก็ใส่เป็น 1234567 ลงไปแล้วกด Join ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จจะขึ้นเครื่องหมายถูกข้างหน้าชื่อ Wi-Fi จากนั้นให้กลับมาเข้าแอป EV-Link ให้กด Next ได้เลยตรงนี้ให้ใส่ชื่อ Wi-Fi ที่บ้านหรือที่ทำงานลงไป
จากนั้นก็ใส่รหัส Wi-Fi ถัดมาก็กด Next ตัว Sonoff จะสแกนหา Wi-Fi ที่บ้านหรือที่ทำงานและจับคู่กัน จากนั้นให้ตั้งชื่อ Sonoff ตัวนี้ เช่น Smart Switch แล้วกด Complete Add จากนั้น Address Successfully จะเป็น Pop-up ขึ้นมาว่าเพิ่มอุปกรณ์สำเร็จแล้ว กลับมาที่หน้าแรกของแอปนี้จะมีปุ่มสีฟ้าอยู่คือบ่งบอกว่ากำลังเปิดไฟอยู่ถ้าเราแตะที่ปุ่มจะกลายเป็นสีเทาคือสั่งปิดไฟและหากว่าแตะใหม่ปุ่มก็จะกลายเป็นสีฟ้าอีกถ้าเราแตะที่ปุ่มก็จะกลายเป็นสีเทาคือสั่งปิดไฟการตั้งเวลาเปิดปิด Sonoff สามารถเลือกวันเวลาที่จะตั้งได้จะตั้งเป็นเปิดหรือปิดก็ได้เช่นกันหรือว่าจะตั้งนับเวลาถอยหลังเพื่อเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้การแชร์อุปกรณ์ Wi-Fi Sonoff ให้กับสมาร์ทโฟนอื่นเลือกที่ปุ่มแชร์และบวกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ซึ่งได้ลงทะเบียนไว้แล้วจากนั้นก็กดโอเคอุปกรณ์สมาร์ทโฟนเครื่องอื่นก็สามารถใช้ Wi-Fi ร่วมกับ Sonoff ตัวนี้ได้หลังจากที่เราเซตค่า Sonoff แล้วไฟ LED จะติดค้างตลอดแต่ถ้าถอดปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่ไฟ LED จะกระพริบรัวๆแล้วพอพร้อมใช้งานไฟ LED ก็จะติดค้างนอกจากนี้โทรศัพท์1เครื่องสามารถเชื่อมต่อกับ Sonoff ได้หลายตัวถ้าจะเพิ่ม Sonoff ตัวที่2 3 4ก็ทำเหมือนตอนเพิ่มตัวแรกที่สำคัญคือตราบใดที่ Sonoff ต่อ Wi-Fi ที่บ้านในที่ทำงานแล้วเราอยู่ที่อื่นมือถือสมาร์ทโฟนเราใช้ Wi-Fi ที่อื่นหรือ 3G เราก็ยังคงสามารถควบคุม Sonoff ได้ด้วยข้อมูลอ้างอิง www.i2book.in.th ขอบคุณครับ